สวัสดีครับทุกคนในวันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องสยองขวัญกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องเกมต้องคำสาปมารับฟังกันได้เลยนะครับปาร์เกอร์พี่ชายฝาแฝดของผมและผมที่โตมาพร้อมกับยุคที่เกมสยองขวัญกำลังเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากเราทั้งคู่ต่างชื่นชอบเนื้อหาของเกมประเภทนี้เมื่อก่อนตอนอายุสัก10 ขวบเราก็ยังกลัว เมื่อต้องมาเจอฉากจัมป์สแกร์ที่อยู่ดีๆก็โผล่พรวดออกมานะครับพอโตขึ้นความชื่นชอบของเราที่มีต่อเกมแนวนี้ก็ค่อยๆเพิ่มมากขึ้นความรักที่มีต่อเกมเหล่านี้หล่อหลอมให้ผมเป็นอย่างทุกวันนี้ผมเป็นสตรีมเมอร์เกมบนทวิตแต่ไม่ขอบอกนะครับว่าช่องไหนซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเล่นแนวสยองขวัญเป็นหลักแม้ว่าคนอื่นจะบ่นเกี่ยวกับแนวเกมของผม แต่ผมก็ไม่คิดที่จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น พี่ชายของผมเองก็เป็นผู้พัฒนาเกมอินดี้แนวสยองขวัญเช่นกัน ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้รับความนิยมมากนัก แต่ชื่อของเขาก็ปรากฏในแวดวงโปรแกรมเมอร์เฉพาะกลุ่ม ไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เขาเริ่มร่วมมือกับผู้สร้างคนอื่นเพื่อสร้างเกมมาริโอสยองขวัญ เกมดัดแปลงที่นำเอามาริโอจากน่ารักมาแปลงให้ดูน่ากลัวนะครับ ผมตื่นเต้นมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ และผมก็ถามเขาว่าผมขอเกมอันหนึ่งด้วยได้ไหม ซึ่งเขาก็ไม่ปฏิเสธ เขาบอกให้ได้ แต่ห้ามนำเอาไปสตรีมละกัน และผมก็ตบปากรับคำตกลง นี่เป็นความชอบที่จะได้เล่นเกมสยองขวัญส่วนตัวอยู่แล้ว ประมาณสัปดาห์ที่แล้ว ขณะที่ผมกำลังทำข้าวเย็นกินเองที่บ้าน ผมได้รับอีเมลจากพี่ชาย ผมรู้สึกดีใจจนหุบยิ้มไม่ได้เมื่อได้อ่านอีเมลฉบับนั้น พวกเขาส่งตัวเกมมาให้ผมแล้ว ผมไม่ได้คาดหวังอะไรเลย เพราะพี่ชายของผมไม่ยอมบอกผมว่าพวกเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้ว ถึงยังไงผมก็ยังรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก พอผมกินข้าวเสร็จ ผมก็รีบไปเปิดคอมพิวเตอร์และโหลดเกมขึ้นมา ตัวเกมโหลดขึ้นมาเป็นมาริโอที่ดูเวอร์ชั่นเหมือนปกติทั่วไป ยกเว้นบางสิ่งบางอย่างเล็กๆน้อยๆซึ่งเป็นปกติสำหรับเกมแนวดัดแปลงประเภทนี้ ชื่อของเกมถูกแทนที่ด้วย LKI และตัวเลือกเกมสำหรับผู้เล่น2 คนก็หายไป เกมโหลดขึ้นเกือบปกติ ด่านที่1-1โดยตำแหน่งบล็อกบางส่วนมันหายไป ความเร็วของมาริโอเองก็ช้ากว่าปกติเล็กน้อย เสียงเพลงเองบางครั้งก็ขาดหายไป2-3 วิต่อครั้ง ปล่อยให้เงียบอย่างอึดอัด ผมตัดสินใจลงท่อเพื่อข้ามด่านส่วนใหญ่ไป และไปที่ห้องแห่งความลับ ห้องที่เวอร์ชันปกติ ที่มีท่อลับสามารถวาร์ปไปด่านท้ายๆได้ แต่ในเวอร์ชันนี้ผมกลับได้พบกับสิ่งอื่น หน้าจอตัดเป็นสีดำ และคนคนหนึ่งค่อยๆโผล่ออกมา หัวของเขาค่อยๆเอียงลง และใบหน้าครึ่งบนก็บดบังจออยู่เต็ม จนกระทั่งผมเห็นปากของคนคนนั้น หรืออะไรสักอย่างที่โผล่อยู่ มันเน่าเฟะและดูเหมือนว่าเขากำลังกัดริมฝีปากของตัวเองอยู่ ตอนนั้นผมรู้สึกตกตะลึงและสับสนมาก สงสัยว่าพี่ชายและเพื่อนๆของเขาทำเสร็จหรือยังเนี่ย ผมถูกดึงกลับไปที่หน้าจอทันที เมื่อผมได้รับการแจ้งเตือนว่าเกมขออนุญาตเข้าถึงกล้องเว็บแคมของผมได้หรือไม่ ผมกดยอมรับ จู่ๆหัวของร่างในจอนั้นก็กระตุกขึ้น แม้ว่าผมจะมองไม่เห็นดวงตาของมัน แต่ผมสาบานได้เลยว่าผมรู้สึกได้เลยว่ามันจ้องมาที่ทางผม ปากของมันค่อยๆเปิดออก พร้อมกับเสียงที่น่าสะอิดสะเอียน เสียงทุ้มลึกและแหลมคมเล็ดลอดออกมาจากลำคอของมัน มันคุ้มค่าไหม มันพูดออกมาอย่างนั้น ทันใดนั้น เกมก็เตะผมออกไปที่หน้าจอเริ่มต้นอีกครั้ง ผมเล่นต่อไป และคาดหวังกับเกมนี้มากกว่านี้ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เกมดูเหมือนจะยังไม่เสร็จ และผมก็เริ่มรู้สึกเบื่ออย่างรวดเร็ว สุดท้ายผมก็ปิดเกมไป ผมสังเกตเห็นว่ามีข้อความบนหน้าจอของผม ผมเปิดอ่านมัน
มันเขียนไว้ว่า ปาร์เกอร์ ผมซ่อนบางสิ่งบางอย่างไว้เพื่อคุณ ที่โซนวาร์ปไปที่โลกที่3แล้วเผชิญหน้ากับผม ด้วยความสงสัย ผมจึงลองทำตามคำสั่งดู เมื่อไปถึงโซนวาร์ปเสียงของเกมก็ดับลง ทันทีที่ผมกดลงท่อ หน้าจอก็ตัดเป็นสีดำอีกครั้ง ด้วยคำสยองของภาพของชายคนนั้นค่อยๆปรากฏให้เห็น อย่างไรก็ตาม ครั้งนี้ผมสามารถเห็นร่างกายของเขาทั้งหมด เขาไม่มีดวงตา เป็นเบ้ากวงโบและเน่าเฟะ เขาค่อยๆห้อยตัวลงมาจากเชือกที่ห้อยลงมาจากเพดาน มีข้อความในเกมปรากฏขึ้นมา มันเขียนไว้ว่า คุณจะได้รับสิ่งที่กำลังมาหาคุณ ซึ่งมันทำให้ผมสงสัยและงงเป็นอย่างมาก จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงบางอย่างโผล่มาจากใต้โต๊ะ และคอมพิวเตอร์ของผมก็ดับลง มีบางอย่างดึงสายไฟออกจากผนัง ผมตกใจจนแทบลุกจากเก้าอี้แล้ววิ่งไปที่ประตูห้องนอน ผมพยายามที่จะเปิดมัน แต่รู้สึกเหมือนมีบางอย่างปิดกั้นจากอีกฟากหนึ่ง ผมเริ่มตื่นตระหนก แล้วผมก็ได้กลิ่นบางอย่างที่น่ากลัว กลิ่นเนื้อเน่าโชยออกมาจากตู้เสื้อผ้าของผม ผมรับรู้ได้ทันทีว่าอะไรอยู่ด้านในนั้น ดังนั้นผมจึงพยายามผลักชั้นวางของเพื่อขวางประตูของตู้เสื้อผ้าไว้อย่างรวดเร็ว ทันทีที่ผมเข้าไปใกล้ ประตูเสื้อผ้าก็เปิดออก ผมถูกกระแทกจนล้มลงกับพื้น ผมจ้องเข้าไปในตู้เสื้อผ้า ชายในเกมสยองขวัญที่ผมเพิ่งเล่นไปนั้น เขาอยู่ข้างใน เขาพยายามขยับตัว มือของเขายาวผิดธรรมชาติ และค่อยๆเอื้อมไปจับเชือก มันมองตรงมาที่ผม และพุ่งเข้าใส่คอของผม มันโอบนิ้วรอบคอของผมอย่างง่ายดาย และเริ่มจับแน่นขึ้น ชายคนนั้นดูโกรธมาก แม้ว่าผมไม่ได้ทำอะไรกับเขาก็ตาม จากการถูกบีบคอ สายตาของผมเริ่มพร่ามัว ผมเงยหน้าขึ้นมองใบหน้าของเขา ใบหน้านั้นไม่มีดวงตาและไม่มีริมฝีปากจริงๆด้วย ผมสามารถบอกได้เลยว่า สิ่งนั้นมันดูมืดมนและสิ้นหวัง มันโน้มตัวเข้ามาใกล้ๆผม แล้วอ้าปากออก กลิ่นฉุนโชยออกมา ผมหลับตา เพราะผมคิดว่ามันกำลังจะกัดผม มันบ่นท่ามกลางความเงียบงัน แกไม่ใช่ปาร์เกอร์ ความหนักอึ้งบนลำตัวและคอค่อยๆคลายลง ผมรู้สึกว่ามันปล่อยผมแล้ว และเมื่อผมลืมตาขึ้น มันก็หายไป คอมพิวเตอร์ของผมจากที่เคยดับ มันถูกเสียบปลั๊กกลับเข้าไปไม่เหมือนเดิม หน้าจอจู่ๆก็ติดขึ้น เพราะมีข้อความจากนักพัฒนาคนอื่น ที่น่าจะฝากไว้ถึงพี่ชายของผม มันเขียนไว้ว่า อีเมลผิด อย่าอ่าน อย่าได้พัฒนาจากตัวนั้น หลังจากนั้นผมทรุดตัวลงอย่างไร้เรี่ยวแรง คืนนั้นผมนอนไม่หลับ สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ผมคิดจะโทรหาตำรวจ แต่ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะเชื่อผม เช้าวันรุ่งขึ้น ผมได้รับโทรศัพท์จากสถานีตำรวจ พวกเขาได้รับโทรศัพท์จากพี่ชายของผมด้วยความตื่นตระหนกและหวาดกลัว เมื่อตำรวจไปถึง ก็พบว่า พี่ชายของผมกลายเป็นศพเสียแล้ว ถูกบีบคอจนเสียชีวิต ตำรวจสรุปผลคดีนี้ว่า พบศพนักพัฒนาเกมอินดี้ในอพาร์ตเมนต์ เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นการฆ่าตัวตาย ผมรับรู้ได้ในใจเลยว่า ถูกเจ้าสิ่งนั้นที่มาทำร้ายผมเมื่อคืนเล่นงานไปอย่างแน่นอน และมันอาจจะเกี่ยวกับอีเมลที่นักพัฒนาคนอื่น ที่ส่งมาบอกว่าอีเมลผิดอย่าได้พัฒนาต่อจากนั้น หรือตัวโค้ดโปรแกรมที่นักพัฒนานั้นส่งให้พี่ เป็นโค้ดที่ต้องคำสาป และพี่ก็ไม่ได้อ่านจดหมายเตือนฉบับนั้น ถึงแม้ผมจะสงสัย แต่ผมก็ไม่กล้าหาความจริงโดยการไปเปิดอ่านอีเมลฉบับนั้น และปล่อยให้มันเป็นปริศนาต่อไป เอาละครับ ก็จบแล้วนะครับกับเกมต้องคำสาป ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้วยล่ะว่าชอบหรือไม่ชอบยังไง สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย